ไก่ชนไม่ใช่แค่เกมแต่คือสัตว์มงคลที่บอกดวงของคนได้เวลาพูดถึงไก่ชนหลายคนอาจนึกถึงการพนันหรือเกมกีฬาชุมชนแต่ในความเชื่อท้องถิ่นบางแห่งเล่าว่าไก่ชนคือสัตว์มงคลที่คนโบราณให้ความเคารพอย่างยิ่งไก่เป็นสัตว์ที่ตื่นก่อนใครมันคือสัญลักษณ์ของความขยันการไม่ยอมแพ้และการประกาศตัวตนแต่ไก่ชนมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นเพราะไก่ชนสื่อถึงดวงการต่อสู้ในตัวคนได้อย่างแม่นยำเชื่อไหมว่าคนที่มีไก่ชนในดวงชะตามักมีนิสัยสู้ไม่ถอยแม้ตัวเองจะเจ็บยามล้ม